ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ Line @imyours.bkkผมมีความจริงอย่างหนึ่งอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านครับตัวตนของท่านชีวิตของท่านโชคชะตาของท่านผลลัพธ์ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของท่านมาจากความคิดทั้งหมดครับทั้งหมดเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังจำประโยคนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่หนังสือเล่มนี้กันหนังสือเล่มนี้จะทำให้ชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอำนาจของความคิดกำหนดชีวิตของเราด้วยอำนาจนี้เราสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือพลังของความคิดครับผมจะลองให้คุณผู้ฟังลองมาช่วยกันดูว่าสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเกินจริงหรือเปล่าหนังสือเล่มนี้ครับ As a Man Thinketh เราจะเป็นไปตามที่เราคิดหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณเจมส์อัลเลนนะครับเป็นหนังสือตำนานเล่มหนึ่งของโลกและสิ่งที่น่าสนใจคือผมขออนุญาตเปิดหนังสือให้ทุกท่านดูนะครับเนื้อหาในหนังสือไม่ได้ยาวเลยเพราะถึงจุดหนึ่งฉบับบ้านเราก็มีแทรกภาษาอังกฤษในช่วงท้ายหนังสือเล่มนี้มีอยู่ไม่กี่บทไม่ได้ยาวแต่ถ้าทุกท่านอ่านจบท่านจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่และไม่มีใครมาบอกท่านได้ครับเพราะมันอยู่ในตัวท่านเองผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองตั้งคำถามกับความคิดของตัวเองในตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังคิดว่าความคิดที่ท่านมีในตอนนี้ในแต่ละวันที่เวลาได้ล่วงเลยไปความคิดเหล่านั้นกำลังผลักดันให้ท่านเกิดความก้าวหน้าหรือกำลังฉุดรั้งให้ท่านจมอยู่กับเรื่องราวลบๆอุปสรรคความคิดลบๆท่านกำลังใช้ความคิดไปในทิศทางไหนครับเราเลยจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันย้ำอีกครั้งครับหากคุณผู้ฟังควบคุมสิ่งนี้ได้ท่านจะไม่เป็นทาสของสิ่งใดเลยท่านจะเป็นนายของชีวิตท่านจะเป็นนายของความตายด้วยซ้ำเรามาเริ่มกันที่ข้อที่1ครับ Thought and Character ตัวตนของคุณผู้ฟังในตอนนี้นะครับเรามาเริ่มแบบนี้กันก่อนผมจะให้คุณผู้ฟัง reflect กับตัวเองนะครับตรงนี้สำคัญมากเพราะมิฉะนั้นท่านจะไม่เข้าใจตัวตนและสิ่งที่ท่านจะเปลี่ยนตัวตนของคุณผู้ฟังในปัจจุบันนี้ครับมีอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาเพิ่มหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นนิสัยบางอย่างนอนดึกไม่ดูแลสุขภาพขี้เกียจไม่มีวินัยตัวตนส่วนไหนในปัจจุบันนี้บ้างครับที่คุณผู้ฟังอยากจะเปลี่ยนแปลงกับส่วนที่2ครับแล้วมีอะไรในตัวคุณผู้ฟังบ้างที่รู้สึกว่าชื่นชมรู้สึกว่าดีจังเลยที่มีนิสัยนี้ติดตัวมีนิสัยอะไรบ้างครับนิสัยเหล่านั้นกำหนดตัวตนของท่านอยู่
ทีนี้ครับคำถามที่3แล้วถ้าสมมุติสคิปเวลาไปอีก10ปีแล้ว10ปีนั้นคุณผู้ฟังไปเจอตัวเองที่เป็นคนในอุดมคติเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ความแตกต่างระหว่างตัวท่านในปัจจุบันกับตัวท่านในอีก10ปีแตกต่างมากหรือน้อยขนาดไหนครับผมเชื่อว่าจะมีความแตกต่างไม่มากก็น้อยและความแตกต่างนั้นตัวตนในอุดมคติของท่านเขาเป็นอย่างไรครับเขาใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรตัวตนของเขาสิ่งที่สะท้อนออกมาแล้วท่านเห็นภาพรวมเลยความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงครับนั่นแหละครับคือตัวตนที่ท่านกำลังจะเป็นส่วนตัวตนในปัจจุบันนี้ครับเกิดขึ้นมาจากความคิดแทบทั้งสิ้นครับคุณผู้ฟังเห็นภาพตัวเองในอุดมคติแล้วนะครับความคิดของท่านจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปส่วนตัวตนในปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่ามีบางอย่างที่เราอาจจะอยากเปลี่ยนเราอาจจะไม่ชอบต้นเหตุไม่ได้มาจากไหนเลยครับความคิดเราเองไม่ได้มาจากปมในอดีตไม่ได้มาจากประสบการณ์แต่มาจากความคิดของเราที่จะเลือกเอาประสบการณ์หรือข้ออ้างเหล่านั้นมาสนับสนุนการตัดสินใจในปัจจุบันดังนั้นครับคุณเจมส์อเลนเขาบอกแบบนี้ต่อไปนี้จะเป็นบทบรรยายนะครับขออนุญาตเข้าสู่สภาวะการบรรยายสักครู่นะครับโอเคเรามาเริ่มกันหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือไม่ดูที่ความคิดของเขาหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งจะล้มเหลวหรือไม่ดูที่ความคิดของเขาหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งจะรวยหรือจะยากจนในชีวิตนี้ไม่ต้องไปดูที่งานเขาครับดูที่ความคิดเขาหรือถ้าหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งเหมาะที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่านหรือไม่ต้องดูอะไรอื่นเลยครับดูความคิดเขาความคิดคืออะไรโอ้โหคำถามนี้ยากไหมครับความคิดคืออะไรถ้าให้ตอบแบบไม่คิดอะไรเลยความคิดก็คือความคิดแต่ถ้าตอบเชิงการนิยามความคิดคือมุมมองที่คนคนหนึ่งมีต่อสถานการณ์หรือเป็นทัศนคติที่คนคนหนึ่งมีต่อช่วงเวลาต่อโมเมนต์ต่อชีวิตต่อทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นมันคือความคิดมันครอบคลุมทุกอย่างเห็นไหมครับพออธิบายเป็นภาพกว้างท่านจะเห็นแล้วว่ามันครอบคลุมทุกอย่างเลยผมจะอ่านประโยคหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้ครับความคิดในใจกำหนดชีวิตเราให้เลือกเอาว่าเราจะเป็นเช่นไรหากใจเรามีความคิดที่ชั่วร้ายความเจ็บปวดนั้นจะตามมาราวกับว่ามันเป็นล้อหมุนเทียมเกวียนแต่ถ้าหากผู้ใดยืนหยัดตั้งมั่นในความคิดที่ผ่องแผ้วความเบิกบานก็จะตามมาเหมือนเงาตามตัวอยู่กับเราตลอดครับความคิดนี่เองตัวตนของคุณผู้ฟังมาจากความคิดและความคิดก็จะเกิดพลวัตมาจากนิสัยและการกระทำคุณผู้ฟังลองนึกภาพวงกลมนะครับเป็นวัฏจักรการกระทำเกิดนิสัยและนิสัยก็ไปหล่อหลอมพลังงานให้กับความคิดให้ความคิดนั้นมันแข็งแกร่งมากขึ้นตรงนี้ผมจะไม่โยงไปถึงความเชื่อจะไม่โยงไปถึงค่านิยมนะครับเอานิสัยการกระทำความคิดมันจะสนับสนุนซึ่งกันและกันยิ่งเราทำอะไรบ่อยๆนิสัยก็จะเกิดยิ่งนิสัยนั้นเกิดความคิดก็จะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นทีนี้แหละครับถ้าการกระทำของเราไม่ดีนิสัยของเราไม่ดีความคิดของเราก็ไม่ดีเมื่อความคิดของเราไม่ดีมันก็จะไปทำให้การกระทำนั้นไม่ดีตามไปด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วที่ผ่านมาเราใช้ความคิดไปกับเรื่องอะไรครับตรงนี้น่าคิดมากครับระดับความคิดวัดคุณภาพของตัวตนท่านได้ยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกนี้มันวัดได้ยิ่งกว่าเงินมันวัดได้ยิ่งกว่าชื่อเสียงตำแหน่งอำนาจบารมีผมมีโอกาสได้ไปพูดบรรยายให้กับกลุ่มนักศึกษาช่วงก่อนหน้านี้ครับแน่นอนว่านักศึกษาหลายท่านนะครับทุกคนอยากรวยแต่ผมจำได้ว่าอยู่ดีๆผมก็นึกถึงปรัชญาหนึ่งแล้วก็ส่งต่อไปให้กับพวกเขาลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งคุณรวยหากคุณตีความหมายของความรวยเป็นเงินนั่นก็หมายความว่าหากคุณได้เงินเยอะก็แสดงว่าคุณได้รับความคาดหวังอาจจะเป็นจากลูกค้าผู้ร่วมงานหัวหน้ายิ่งคุณได้รับทรัพย์สินชื่อเสียงรับเงินมาเยอะเท่าไหร่คุณก็จะต้องแบกรับความคาดหวังมากขึ้นเท่านั้นหรือถ้าคุณทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จเมื่อคุณได้รับเงินมามาก
คุณไม่สามารถทำคนเดียวได้คุณก็จะต้องไปจ้างผู้ร่วมงานจ้างทีมเมมเบอร์เข้ามาช่วยงานแล้วลองคิดดูสิครับเมื่อคุณมีเงินเยอะขนาดนั้นคุณจะต้องรับผิดชอบสิ่งต่างๆเยอะขนาดนั้นและถ้าความคิดของคุณตามไม่ทันเงินที่คุณได้รับมาคุณจะบริหารคนอย่างไรคุณจะรับผิดชอบงานต่างๆนานาที่ลูกค้าคาดหวังจากคุณได้อย่างไรคุณจะรับผิดชอบแรงกดดันที่หัวหน้าส่งต่อมาให้คุณได้หรือไม่คุณจะยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานได้ดีขนาดไหนท่ามกลางความกดดันซึ่งความคิดจะเป็นตัวบ่งบอกถ้าคุณได้เงินมาเยอะได้ทรัพย์สินได้ชื่อเสียงมาเยอะแต่ความคิดของคุณยังขาดความถ่อมตนยังไม่เคยฝึกฝนความเป็นผู้นำหรือแม้แต่ยังไม่เคยฝึกเรื่องของการรักษาวินัยทำสิ่งสำคัญให้สม่ำเสมอเงินที่ได้มาจะไม่ใช่ของขวัญเลยครับมันจะกลายเป็นคำสาปเลยและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็ได้เห็นเคสสตั๊ดดี้แบบนี้มากับตัวเองหรือบางครั้งมันก็เกิดกับเราต้นเหตุความคิดครับทุกท่านมันทรงพลังขนาดไหนเห็นไหมครับดังนั้นพลังที่ว่าด้วยความรักความเฉลียวฉลาดและอำนาจในชีวิตจะเกิดขึ้นได้จากความคิดเป็นลำดับแรกก่อนเท่านั้นหลังจากนี้ผมจะแนะนำแบบนี้ครับจงใช้เวลาในชีวิตนี้สร้างพลังอำนาจอันสูงส่งให้เกิดขึ้นแก่ท่านมันคือความคิดอันทรงพลังที่สถิตอยู่ในตัวท่านเองแล้วเมื่อคุณผู้ฟังแสวงหาการยกระดับความคิดครับผมจะขอนำประโยคนี้มาให้ He that seeketh findeth and to him that knocketh it shall be opened ผู้ที่แสวงหาจะค้นพบผู้ที่เคาะประตูก็จะเปิดออกผมอยากให้คุณผู้ฟังพูดตามผมนะครับไม่ว่าท่านจะขับรถอยู่หรือนอนหรือนั่งทำอะไรอยู่ก็ตามขอให้พูดตามผมนะครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอำนาจของความคิดกำหนดชีวิตของเราและด้วยอำนาจนี้เราสามารถสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือการพูดรอบที่1ครับระหว่างนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังพูดประโยคเมื่อกี้บ่อยๆนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ incantation หรือฝังความรู้สึกเข้าไปให้ทุกท่านมั่นใจว่าท่านสามารถยกระดับความคิดของตัวเองได้ดังนั้นคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดไม่ใช่ใครอื่นเลยครับตัวท่านเองต่อไปจะเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆแล้วกันครับจำได้ไหมครับที่ผมให้คุณผู้ฟังจินตนาการภาพถึงตัวตนในอุดมคติของตัวเองเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้เจาะลึกกว่าเดิมถ้าจดได้ยิ่งดีครับตัวตนในอุดมคติที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้คนคนนั้นจะต้องมีความคิดต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไรขอให้คุณผู้ฟังตอบกับจิตใต้สำนึกของตัวเองนะครับด้วยพลังแห่งคำถามนี้ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านการสร้างความสำเร็จในชีวิตคนในอุดมคติของท่านคนคนนั้นจะมีความคิดต่อเรื่องความสำเร็จอย่างไรครับฟังจิตใต้สำนึกตัวเองครับมิติที่2ความเป็นผู้นำคนคนนั้นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้เขาจะมีความคิดต่อเรื่องความเป็นผู้นำอย่างไรครับมิติที่3การดูแลมิตรภาพคนคนนั้นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้เขาจะมีความคิดในเรื่องของการดูแลมิตรภาพอย่างไรครับมิติที่4การปรนนิบัติกับคนรักคนคนนั้นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้เขาจะมีความคิดต่อเรื่องนี้และการกระทำต่อเรื่องนี้อย่างไรครับข้อที่5ครับสุขภาพร่างกายคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้คนคนนั้นจะใช้ชีวิตกับเรื่องของสุขภาพกายอย่างไรครับและสุดท้ายครับมิติแห่งจิตวิญญาณตัวตนในอุดมคติที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะจินตนาการได้คนคนนั้นมีความคิดต่อเรื่องการยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองอย่างไรครับโอ้จิตใต้สำนึกของคุณผู้ฟังน่าจะทำงานกันหนักเลยตอนนี้และตอนนี้ครับ
หากคุณผู้ฟังตอบคำถามที่ผมถามมาก่อนหน้านี้ได้ทั้งหมดความคิดของท่านกำลังมุ่งเข้าสู่ new possibility หรือความเป็นไปได้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยินดีด้วยครับทุกท่านผ่านกฎข้อแรกไปแล้วความคิดจะกำหนดตัวตนของท่านต่อไปเรามากันที่ส่วนที่2ครับอย่างที่ผมบอกครับหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ Effect of Thoughts and Circumstances ข้อนี้อาจจะฟังดูแล้วเจ็บปวดแต่นี่คือความจริงครับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโชคดีโชคร้ายดีแย่มันเกิดเพราะความคิดของท่านไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับย้ำนะครับทุกอย่างที่ท่านกำลังเจออยู่ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบความคิดของท่านไปดึงดูดมันมาไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยทีนี้แหละครับได้เวลากลับมาทบทวนสถานการณ์ในชีวิตกันแล้ว1 วันก่อน2 วันก่อน3 วันก่อนคุณผู้ฟังคิดว่า3 วันที่ผ่านมานั้นทำให้คุณมีความสุขบ้างหรือเปล่าครับหรือมันทำให้คุณหงุดหงิดรู้สึกยุ่งเหยิงบริหารเวลาไม่ได้ความสัมพันธ์ไม่ดีเงินไม่พอใช้งานน่าเบื่อสถานการณ์ภายนอกคือภาพสะท้อนคุณภาพความคิดของเราครับเท่านั้นเลยครับผมจะอ่านส่วนนี้ให้ฟังนะครับท่านหว่านพืชเช่นไรท่านก็จะได้ผลเช่นนั้นความคิดก็คือเมล็ดพันธุ์ส่วนพลังชีวิตในตัวท่านก็คือดินอันอุดมสมบูรณ์แต่ประเด็นก็คือด้วยความที่ดินนี้มันสมบูรณ์มากๆไม่ว่าท่านจะหว่านอะไรไปมันก็จะเกิดดอกออกผลเสมอคำถามที่สำคัญครับทุกวันนี้ท่านกำลังหว่านเมล็ดอะไรลงไปในดินนั้นครับเมล็ดนั้นเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความก้าวหน้าหรือความล้มเหลวครับผมขออ่านประโยคนี้ให้ฟังนะครับ Good thought and actions never produce bad results Bad thought and action never produce good result ความทุกข์มาจากความคิดอันเลวร้ายความสุขก็มาจากความคิดอันบริสุทธิ์นี่คือกฎง่ายๆของจักรวาลนี้และบางครั้งเราก็เข้าใจอยู่แล้วเราแค่ลืมมนุษย์จะไม่ได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาครับทุกท่านผมชอบตรงนี้มากคนจะไม่ได้สิ่งที่เขาปรารถนาแต่เขาจะได้สิ่งที่อยู่ในระดับเดียวกับตัวตนของเขาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าประโยคเมื่อกี้หลายท่านตอบได้แล้วเพราะได้ยินกันบ่อยเหลือเกินมันเป็นเช่นนั้นครับท่านจะไม่ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการแต่ท่านจะได้ในสิ่งที่เหมาะสมกับระดับตัวตนของท่านดังนั้นขอให้พูดตามผมนะครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอำนาจของความคิดกำหนดชีวิตของเราและด้วยอำนาจนี้เราสามารถสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือรอบที่2ครับ incantation รอบที่2ต่อไปเรามาทำเวิร์กช็อปกันครับเล็กๆครับสามารถนั่งทำนั่งเขียนหรือจะนั่งคิดก็ได้ครับ The new possibility คุณผู้ฟังผมเชื่อว่าหลายท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองหรือไม่ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นทุกท่านทำได้ครับด้วยคำถามต่อไปนี้ฟังให้ดีนะครับหากคุณผู้ฟังไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในชีวิตทั้งเวลาความสัมพันธ์เงินชื่อเสียงไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยคุณผู้ฟังคิดว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับคุณถึงจะยอมบอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับความคิดที่มันป๊อปอัพขึ้นมาแวบแรกจากจิตใต้สำนึกนั่นแหละครับสิ่งที่ท่านควรจะเขียนลงไปมากที่สุดจินตนาการถึงภาพนั้นได้ชัดมากขึ้นครับเห็นในสิ่งที่ท่านจินตนาการที่จะเห็นได้ยินในสิ่งที่ท่านต้องการได้ยินสัมผัสในสิ่งที่ท่านต้องการสัมผัสแล้วการมองเห็นการได้ยินการสัมผัสนั้นมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆและเรื่อยๆครับความสำเร็จนั้นคืออะไรครับถ้าท่านเขียนลงไปมันจะยิ่งเป็นการตกผลึกสิ่งที่อยู่ในความคิดของท่านผ่านตัวอักษร
และยิ่งสิ่งนั้นชัดเจนมากเท่าไหร่โลกกายภาพมันก็จะชัดเจนตามครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังขอให้ทุกท่านนึกถึงความรู้สึกนั้นนะครับในตอนที่ท่านนึกถึงภาพนั้นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรบ้างครับเลือกมาแค่หนึ่งความรู้สึกพอทีนี้วิธีใช้กฎแรงดึงดูดนะครับคลาสสิกครับความรู้สึก state before result ทำยังไงก็ได้ให้ตัวท่านอยู่ในสภาวะอารมณ์นั้นบ่อยๆและเดี๋ยวสิ่งที่ท่านจินตนาการมันจะถูกดึงดูดเข้ามาคีย์นี้แพงมากนะครับเก็บไว้ใช้ด้วยนะครับโอเคครับจบเฟสที่2เฟสที่3 Effect of Thought on Health and Body ข้อนี้ผมชอบมากอิทธิพลของความคิดต่อร่างกายถ้าทุกท่านเคยฟังหนังสือ You Are Placebo ก็แทบจะไม่มีใครตั้งคำถามกับข้อนี้เลยว่าความคิดมันส่งผลต่อร่างกายจริงๆหรือเปล่าผมขอให้คุณผู้ฟังลองเล่นกับพลังงานในตัวเองดูครับหลับตาครับทุกท่าน ถ้าท่านขับรถอยู่อย่าหลับนะครับเดี๋ยวไว้กลับบ้านค่อยทำก็ได้ลองจินตนาการครับว่าท่านกำลังอยู่ในจุดที่ตัวเองเรียกว่าประสบความสำเร็จทุกท่านเห็นภาพนั้นภาพที่ทุกคนกำลังแสดงความยินดีกับท่านภาพที่ความสำเร็จมากองอยู่ตรงหน้าท่านเสียงรอบๆบรรยากาศนั้นมันเป็นเสียงอะไรครับเสียงนั้นมันค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับมันชัดขึ้นและก็ชัดขึ้นจนท่านเริ่มรู้สึกได้เลยว่าช่วงเวลาแห่งความสำเร็จนี้คือช่วงเวลาที่ท่านปรารถนามากที่สุดมันคือช่วงเวลาที่ท่านเห็นคุณค่าของตัวเองมีความสุขและรู้สึกถึงอิสรภาพมากที่สุดความสำเร็จมันช่างงดงามเหลือเกินลืมตาได้ครับทุกท่านผมอยากรู้มากเลยว่าเมื่อกี้มีใครรู้สึกขนลุกบ้างถ้ามีนั่นแหละครับความคิดมันกำลังส่งพลังงานไปให้ร่างกายและร่างกายก็มีพลังงานต่อความคิดเช่นกันเวลาเราเครียดมากๆเราก็ปวดท้องอาหารไม่ย่อยรู้สึกว่าไม่มีเรี่ยวแรงทั้งที่ก็ไม่ได้ออกแรงอะไรใช่ครับมันคือความจริงครับไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่มันก็ไม่สำคัญเลยเหมือนดวงจันทร์ครับไม่ว่าเราจะเชื่อว่ามันมีหรือไม่มีแต่เมื่อมองขึ้นไปมันก็มีความคิดที่ส่งผลต่อร่างกายก็เป็นเช่นเดียวกันเลยเราไม่จำเป็นต้องเชื่อครับเพราะมันคือความจริงสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับคุณเจมส์อัลเลนได้เขียนไว้ว่าความคิดของเรามีผลต่อสภาวะอารมณ์อันเป็นแหล่งพลังงานของสิ่งมีชีวิตท่านกำลังสร้างพลังงานแบบไหนให้กับตัวเองอยู่ในแต่ละวันถ้าแบ่งความคิดออกเป็น2โซนครับความคิดบวกที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจกับความคิดลบที่ทำให้เรารู้สึกถดถอยความคิดบวกจะส่งพลังงานดีไปให้ยิ่งส่งมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีเรี่ยวแรงรู้สึกสดชื่นรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมีความสุขแต่ถ้าเป็นความคิดลบครับตื่นนอนแล้วไม่อยากลุกมาทำงานไม่อยากไปเจอคนนั้นรู้สึกหงุดหงิดง่ายควบคุมตัวเองไม่อยู่นั่นแหละครับความคิดส่งพลังงานไปอยู่ครับดังนั้นครับระวังให้ดีร่างกายคือบ่าวส่วนจิตใจคือนายเป็นอย่างไรบ่าวก็จะเป็นไปตามและคุณผู้ฟังครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องตลกร้ายหนึ่งนะครับแต่สำหรับท่านใดที่มีร่างกายที่ดีมันก็อาจจะเป็นของขวัญสำหรับท่านร่างกายที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ครับไม่ว่าจะอ้วนผอมสดใสหรือหม่นหมองไม่ว่าท่านจะพึงพอใจกับร่างกายนี้หรือไม่แต่นั่นแหละครับร่างกายของท่านสะท้อนคุณภาพความคิดของท่านออกมาใช่ครับไม่ว่าท่านจะพอใจกับร่างกายนี้หรือไม่แต่ความคิดท่านนั่นแหละครับเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ร่างกายนี้มาคำถามคือร่างกายของท่านกำลังจะบอกอะไรอยู่ครับตอนนี้โอเคครับร่างกายคือสิ่งที่สะท้อนทุกอย่างที่อยู่ในตัวท่านโดยเฉพาะความคิดดังนั้นพูดตามผมนะครับ incantation ครั้งที่3เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอำนาจของความคิดกำหนดชีวิตของเราและด้วยอำนาจนี้เราสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบ incantation ครั้งที่3นะครับต่อไปครับเรามากันที่เฟสที่4 thought and purpose ความคิดและการมีเป้าหมายครับ
แน่นอนครับทุกตำราความสำเร็จไม่มีเล่มไหนไม่พูดถึงการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายสำคัญครับเพราะเรือใบกลางมหาสมุทรหากมันไม่รู้ว่าจะไปเทียบท่าณแห่งหนใดการมีลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตเราก็ไม่ต่างกันเลยครับคุณเลออนแต่การมีเป้าหมายแบบนี้มันไม่ใช่การยึดติดแล้วมันไม่อยู่กับปัจจุบันนะการมีเป้าหมายความจริงแล้วเป็นแบบนี้ครับการมีเป้าหมายกับการยึดติดกับเป้าหมายคือคนละเรื่องกันเลยครับการมีเป้าหมายคือการที่เรารู้ว่าเราจะหันหน้าไปในทิศทางไหนแล้วเราก็กลับมาดูปัจจุบันว่าปัจจุบันจะต้องเป็นอย่างไรถึงจะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จแล้วก็โฟกัสอยู่กับปัจจุบันส่วนการยึดติดกับเป้าหมายครับมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นจะไม่ยอมมีความสุขถ้าไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นจะไม่ยอมดูแลตัวเองถ้าไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นจะไม่ยอมให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ใดๆนั่นคือการยึดติดกับเป้าหมายและสุดท้ายแล้วเป้าหมายจากการยึดติดนะครับจะไม่ได้ทำให้คนมีความสุขเลยมันตรงกันข้ามด้วยซ้ำดังนั้นการมีเป้าหมายเป็นคนละเรื่องกับการยึดติดกับเป้าหมายครับทุกท่านตรงนี้สำคัญมากนะครับการมีเป้าหมายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและทุกท่านได้รู้ตั้งแต่ข้อที่1แล้วครับว่าตัวตนในอุดมคติที่ท่านจะเป็นได้หากไม่มีข้อจำกัดสถานการณ์ชีวิตที่ท่านต้องการจะเป็นอย่างไรทุกท่านรู้ทุกท่านเห็นและทุกท่านสัมผัสได้ฉะนั้นตรงนี้ผมแค่จะมาเพิ่มพลังให้ท่านครับสติปัญญาของมนุษย์จะยังไม่ถูกปลุกให้ตื่นจนกว่าความคิดจะเชื่อมสู่เป้าหมายอันชัดเจนแน่นอนดังเช่นที่ท่านนโปเลียนฮิลได้กล่าวเอาไว้ผมจะมีเวิร์กช็อปให้คุณผู้ฟังครับอันนี้ผมชอบมากเวิร์กช็อปนี้มีชื่อว่า The Death Morning ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดภาพตามผมหรือถ้าอยากเห็นชัดๆหลับตาครับสมมุติอยู่ดีๆคุณผู้ฟังก็ว้าไปในสุสานแห่งหนึ่งสุสานแห่งนั้นครับมีทุ่งหญ้าเขียวกระจีลายล้อมแล้วก็มีหลุมศพอยู่รอบๆก็มีต้นไม้ที่มันก็ดูบรรยากาศร่มรื่นดีแสงอาทิตย์ก็ค่อยๆสาดส่องมาคุณผู้ฟังกำลังเห็นในสิ่งที่คุณเห็นคุณผู้ฟังกำลังได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆเสียงลมและสักพักหนึ่งก็มีเสียงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งผุดขึ้นมาท่านก็เลยหันไปมองพวกเขาและเมื่อท่านได้หันไปมองครับคนเหล่านั้นคือคนที่ท่านรู้จักมีคนรักของท่านอยู่ในนั้นมีคนในครอบครัวของท่านอยู่ในนั้นและก็มีเพื่อนๆของท่านอยู่ในนั้นท่านก็เลยงงว่าทุกคนมาทำอะไรในสุสานแห่งนี้คุณผู้ฟังก็เลยเลือกที่จะเดินไปที่กลุ่มคนครับแต่ที่มันแปลกก็คือไม่มีใครรับรู้การมีอยู่ของท่านเลยจนท่านได้เดินไปจนถึงกลางหลุมศพหลุมหนึ่งที่ทุกคนกำลังยืนล้อมรอบกันอยู่ท่านชะโงกหน้าลงไปท่านตกใจมากครับเพราะในโลงนั้นในหลุมนั้นคือตัวท่านเองพอถึงช่วงที่ทุกคนจะต้องกล่าวคำไว้อาลัยครับท่านก็อยากจะยืนรอฟังคำไว้อาลัยเหล่านั้นคุณผู้ฟังอยากให้คนที่คุณรู้จักคนที่คุณรักคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะตื้นหรือจะลึกคุณอยากให้คนเหล่านั้นกล่าวไว้อาลัยว่าอย่างไรครับขอให้คุณผู้ฟังตอบกับจิตใต้สำนึกตัวเองผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยทำเวิร์กช็อปนี้แล้วแต่ยิ่งทำซ้ำมากเท่าไหร่มันจะยิ่งเป็นการ incantation หรือการฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกมากขึ้นเท่านั้นคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือท่านเองครับคำไว้อะไรนั้นเป็นอย่างไรครับและคำถามต่อมาครับแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าวิถีชีวิตที่ท่านใช้อยู่ในทุกวันนี้เหมาะสมกับคำไว้อะไรนั้นแล้วหรือยังมีแค่ท่านที่ตอบได้นะครับสุดท้ายนี้ครับนี่แหละครับคือการมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแค่คุณผู้ฟังจินตนาการก็ได้อะไรกลับไปแล้วดังนั้นพูดตามผมครับ incantation รอบที่4เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอำนาจของความคิดกำหนดชีวิตของเราและด้วยอำนาจนี้เราสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบจบเฟสที่4ครับเฟสสุดท้ายครับ serenity ความสงบข้อนี้ผมชอบครับ
ด้วยความที่เราหลายท่านก็มีโอกาสศึกษา The Power of Now ศึกษาเรื่องของดรโจ ดิสเพนซาความสงบมันจะกลายเป็นคำตอบสุดท้ายเสมอเมื่อเราถามจี้ลงลึกไปเรื่อยๆความคิดที่สงบสยบได้ทุกสิ่งครับเรามาดูตรงนี้กันความคิดของท่านจะทรงพลังอย่างถึงที่สุดเมื่อมันได้เชื่อมต่อกับความสงบและความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้าไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ล่าเพราะมันอยู่ในตัวเราตั้งแต่เกิดเลยหรือก่อนเราเกิดด้วยซ้ำความสงบของใจคือหนึ่งในอัญมณีแห่งปัญญาอันงดงามมันคือผลลัพธ์จากการควบคุมตนเองอย่างยาวนานและอดทนทีนี้ครับคุณผู้ฟังมีเท่านี้เลยครับสำหรับข้อนี้แต่ผมจะให้ทุกท่านทำเวิร์กช็อปผมจะให้ทุกท่านกลับไปเชื่อมโยงกับความสงบแล้วลองดูว่าเมื่อความคิดได้ไปยึดโยงกับความสงบความคิดมันเกิดพลังได้มากขนาดไหนทุกท่านครับขอให้คุณผู้ฟังฟังเสียงรอบๆในตอนนี้นะครับมันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นบ้างนอกจากเสียงของใครบางคนที่กำลังพูดกับท่านมันมีเสียงบางอย่างรอบๆตัวหรือเปล่าแล้วทีนี้ครับลองฟังเสียงหนึ่งที่มีชื่อว่าความสงบดูสิครับมันอยู่ทุกที่เลยจริงไหมครับไม่ว่าท่านจะลายล้อมไปด้วยผู้คนแต่เสียงความสงบมันจะยังมีอยู่เสมอเพราะอะไรรู้ไหมครับมันอยู่ในตัวท่านนี่คือตัวแรกครับตัวที่สองทีนี้คุณผู้ฟังลองมาสัมผัสกับลมหายใจของตัวเองดูบ้างสิครับลมหายใจของท่านในตอนนี้มันเข้าไปถึงตรงไหนของร่างกายมันวิ่งผ่านช่องว่างส่วนไหนของร่างกายบ้างแล้วอุณหภูมิในตอนนี้มันเป็นอย่างไรและเมื่อท่านหายใจออกอุณหภูมิตอนที่ลมออกมันแตกต่างจากตอนที่ลมนั้นได้เข้าไปหรือไม่มันอุ่นขึ้นหรือมันเย็นลงและส่วนที่3ครับผมขอให้คุณผู้ฟังสัมผัสร่างกายภายในของท่านครับจังหวะชีพจรในตอนนี้มันเต้นเร็วหรือมันเต้นช้าครับลำคอกำลังสัมผัสกับเนื้อผ้าอะไรอยู่หรือเปล่าตอนที่ท่านหายใจหน้าท้องของท่านป่องขึ้นหรือเปล่าและตอนนี้มือของท่านกำลังวางอยู่ที่ไหนครับสงบขึ้นไหมครับทีนี้ลองดูความคิดครับพอเราอยู่กับความสงบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างลองดูสิ่งมหัศจรรย์นะครับนี่คือข้อที่5ครับ Serenity ความสงบเมื่อท่านต้องการยกระดับความคิดต้องการเพิ่มพลังหรือศักยภาพไปกับความคิดของท่าน Serenity ครับหรือ Stillness จงเอาความสงบมาเป็นพื้นฐานรองรับการยกระดับความคิดนั้น Incantation ครั้งสุดท้ายครับพูดตามผมนะครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอำนาจของความคิดกำหนดชีวิตของเราและด้วยอำนาจนี้เราสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบจบครับสำหรับหนังสือเล่มนี้โอเคครับผ่อนคลายครับทุกท่านคลายไหลแล้วก็หายใจเข้าลึกๆได้เลยจบแล้วครับบทเรียนนี้อาจจะมีความหนักแน่นระดับหนึ่งเพราะคือผมอยากจะเปิดภาษาให้คุณผู้ฟังได้อ่านมากเลยถ้าทุกท่านอ่านภาษาอังกฤษนะครับมันจะเป็นศัพท์ที่เขาเรียกว่าหนักพอสมควรครับจะต้องเปิดดิกไปด้วยดีนะครับเขามีดิกแถมมาให้ในหนังสือเล่มนี้และเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ยินดีด้วยครับความคิดของท่านได้เปลี่ยนไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ที่ท่านปรารถนาแล้วและถ้าคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้กับ The Library Learn ครับทางผู้ร่วมงานได้จัดเตรียมพรีเมียมคอนเทนต์ไว้ทุกท่านในพรีเมียมคอนเทนต์ครับจะมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยามนุษย์ทั้งสว่างและมืดพูดเท่านี้พอนะครับและก็ The Golden Path ที่ทางผู้ร่วมงานกำลังพัฒนามาให้ทุกท่านความรู้เหล่านั้นครับบางส่วนเราก็ไม่สามารถนำมาเผยแพร่ออกสื่อได้มันลึกมากแล้วก็บางอันมันก็ดาร์กมากจริงๆทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ได้ที่ลิงก์ผมพันหมดแล้ว www.thelibrarylearn.com ครับหรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership และเลือกพรีเมียมคอนเทนต์ได้เลยครับรับชมได้ตั้งแต่วันนี้และเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะได้เรียนรู้ด้วยกันกับท่านและสุดท้ายนะครับยังจำประโยคอันคลาสสิกได้ไหมครับเพราะการเรียนรู้
จะทำให้คุณเป็นอิสระด้วยความเป็นอิสระจากการเรียนรู้และการศึกษาจะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและทุกท่านได้รับสิ่งนั้นไปแล้วมันคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับและสุดท้ายนี่ครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และผมและออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนวันนี้เป็นเกียรติมากจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ line @amyours.bkk